สดีค่ะเพื่อนพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้นะคะตุ๊กตาก็ได้กลับมาถึงอเมริกาแล้วเด้อค่ะเอากลับมาถึงอเมริกาโดยปลอดภัยเด้อค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะตุ๊กตาเสียพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนึงค่ะต้นไม้ฮักค่ะเบิ่งเลยต้นลูกพีชดกค่ะมันหักล่องไหมก็เสียดายค่ะเอ้าเบิ่งเลยเห็นไหมคะลูกพีชพอทักสุกค่ะมันหักมันแต่เสียดายค่ะเห็นไหมคะปีนี้ดกเสียดายมันหักเห็นไหมคะโอ้ยบักแหนมันกำลังสิสุกเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะลูกพีชโอ้ยกิ่งนั้นก็กำลังจะหักพอดีนะคะมันดกหลายไปค่ะมันดกหลายหรอกมันกับกองลงไม่คัดไว้แดดอยู่ Let's cut the big piece there ว่ากันมาถึงหมู่บ้านตอนเช้าค่ะคุณแม่อู้แต่เสียดายต้นพีชคุณแม่ค่ะมันเสียดายเพราะท่านได้ซุกด้วยค่ะโอ้คุณแม่ลูกพีชนะคะดกมากๆเลยแต่ว่าหักลงนะคะโอเคนะคะตุ๊กตาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเจอกันในคลิปวิดีโอ